ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ KJ ใช้ในวิดีโอนี้นะคะก็จะมีเป็นเชือกฟอกนะคะขนาดเส้นนะคะจะอยู่ที่ 2.5 มิลนะคะตัวนี้นะคะขนาดเส้นจะใหญ่กว่าเชือกฟอกนิ่มนะคะเชือกฟอกนิ่มในใบสีน้ำเงินเข้มอะค่ะ KJ จะใช้ขนาดเส้นอยู่ที่ 2 มิลนะคะตัวนี้จะขนาดเส้นจะใหญ่กว่านิดนึงก็คือ 2.5 มิลนะคะจะใช้ทั้งหมด 430 กรัมค่ะส่วนขนาดเข็มนะคะ KJ จะใช้ขนาดเบอร์ 5/0 นะคะหรือว่า 3 มิลค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกรรไกรเข็มเก็บปลายไหนแล้วก็สติ c มาร์กเกอร์นะคะอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะก็จะมีเป็นกระดุมแม่เหล็กตัวนี้นะคะจะใช้อยู่ที่ทั้งหมด2คู่นะคะแล้วก็จะมีเป็นตะขอก้ามปูแบบนี้นะคะจะใช้ทั้งหมด2ชิ้นค่ะแล้วก็จะมีเป็นห่วงตัวดีนะคะตัวนี้จะใช้อยู่ที่ทั้งหมด2ชิ้นเหมือนกันค่ะแล้วก็จะมีเป็นป้ายแฮนด์เมดตัวนี้นะคะอันนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรเลยนะคะถ้าใครมีก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะแล้วก็จะมีเป็นชุดตอกตาไก่นะคะอันนี้ KG จะใช้อยู่เบอร์23นะคะตัวตอกตาไก่ตัวนี้นะคะจะใช้อยู่ที่ทั้งหมด12ชุดนะคะก็อุปกรณ์รายละเอียดทั้งหมดนะคะKJ จะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะถ้าใครต้องการอุปกรณ์ทุกอย่างนะคะก็สามารถกดลิงก์ได้เลยนะคะตามในวิดีโอที่ขึ้นโชว์ไปนะคะก็ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะค่ะเราก็จะมาเริ่มถักในตัวของฐานของกระเป๋ากันก่อนเลยนะคะเริ่มต้นเราก็จะพันสลิปน็อตจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนความกว้างของฐานที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะในตัวอย่างของ KJ เนี่ยจะถักอยู่ที่ทั้งหมด16โซ่ค่ะหลังจากที่เราถักโซ่จนได้ความกว้างของฐานที่เราต้องการแล้วนะคะต่อไปเรามาเริ่มในแถวที่1กันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็จะถักโซ่1จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปตรงโซ่ที่2นับจากเข็มค่ะสำหรับมือใหม่ก็แนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักไปจนสุดแถวเลยค่ะนี่นะคะแถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2แล้วก็แถวอื่นๆเนี่ยเราจะถักเหมือนกันนะคะก็เริ่มต้นเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะแถวที่2เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะในแถวที่3ขึ้นไปเราจะถักเหมือนแถวที่2เลยนะคะก็ให้เพื่อนๆถักนะคะจนได้ความยาวของฐานที่เพื่อนๆต้องการนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด46แถวนะคะก็ถ้าใครอยากได้ขนาดเดียวกับของ KJ ก็สามารถถักตาม KJ ได้เลยนะคะก็คือทั้งหมด46แถวก็เดี๋ยวเราจะไปถักให้ครบทั้งหมด46แถวแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบ46แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดความยาวนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ25เซนติเมตรครึ่งนะคะส่วนความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ8เซนติเมตรครึ่งนะคะก็สำหรับใครที่ถักเชือกฟอกนิ่มนะคะก็ขนาดจะเล็กกว่านิดนึงนะคะแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาถักนะคะวนรอบตัวฐานนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราจะถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด2โซ่ค่ะตรงโซ่2ตรงนี้เราจะไม่นับนะคะหลังจากนั้นเราก็จะพลิกชิ้นงานค่ะก็เราก็จะถัก half double crochet นะคะก็คือพันเข็ม1ครั้งแทงเข็มลงไปในหลักแรกเกี่ยวไหมขึ้นมาเราจะมี3ห่วงบนเข็มแบบนี้นะคะก็เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นหลักแรกนะคะจากนั้นก็ให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก half double crochet นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะพอเราถักมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราจะถัก3 half double crochet นะคะลงไปในหลักเดียวกันในหลักสุดท้ายนะคะแบบนี้นะคะก็
สำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กตรงหลักที่3หลักตรงกลางนะคะก็คือหลักที่2ตรงหลักสุดท้ายตรงนี้มันจะมีทั้งหมด3 half double crochet ใช่ไหมคะให้เรามาร์กหลักตรงกลางตรงนี้ไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถัก half double crochet นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะเราจะถักนะคะวนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็คือทริคง่ายๆจำง่ายๆเลยนะคะเราจะถัก half double crochet ลงไปในทุกๆหลักแต่พอเราถักมาจนถึงมุมของชิ้นงานเราจะถัก3 half double crochet นะคะแล้วก็สำหรับมือใหม่นะคะให้ใช้ stitch marker นะคะมาร์กหลักตรงกลางนะคะของ3 half double crochet ลงไปนะคะก็เดี๋ยวเราจะถักให้เสร็จนะคะมาจนถึงฝั่งที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะหลังจากที่เราถัก half double crochet นะคะวนรอบชิ้นงานมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะนี่ก็ให้เราถักอีกhalf double crochet อีก2 ครั้งนะคะลงไปในหลักแรกตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดhalf double crochet ทั้งหมด3 ครั้งนะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆถักสีเลื่อนห่วงค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะขยายฐานนะคะให้มีความกว้างขึ้นอีก1 แถวนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะถักโซ่1ตรงโซ่1ตรงนี้เราจะไม่นับนะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆถัก x นะคะลงไปในหลักถัดไปเราจะไม่ถักลงในหลักแรกตรงนี้นะคะให้ถักลงไปในหลักถัดไปตรงนี้เราก็ใช้ stitch marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะพอเราถักมาจนถึงนี่นะคะมุมของชิ้นงานนะคะเราก็จะเอา stitch marker ออกแล้วเราก็จะถัก 3x นะคะลงไปในหลักเดียวกันค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะก็พอเราถักมาจนถึงมุมแต่ละมุมของชิ้นงานนะคะเราจะถัก 3x ลงไปในหลักเดียวกันนะคะก็คือมุมที่1 2 3และ4จะต้องมีทั้งหมด 3x ในหลักเดียวกันนะคะก็เดี๋ยวเราจะถักนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีนึงนะคะค่ะหลังจากที่เราถักวนรอบชิ้นงานนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะเพื่อนๆจำได้ไหมคะในแถวก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะปิดจบแถวเราจะถัก2 half double crochet 2 ครั้งลงไปตรงนี้ใช่ไหมคะให้เพื่อนๆถัก 1x ลงไปตรงนี้แล้วมันก็จะเหลืออีก1 หลักนะคะหลักสุดท้ายตรงนี้ให้เรานะคะถัก 3x ลงไปค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆตัดไหมได้เลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเก็บปลายไหมนะคะวิธีการเก็บปลายไหมให้เพื่อนๆนะคะดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะในช่วงขั้นตอนตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆข้ามตรงนี้ไปหลักจำนวนหลักของรอบฐานเนี่ยมันจะขาดนะคะก็ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะว่าตอนที่เราเริ่มต้นนะคะเราจะถักโซ่1ตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักถัดไปก็ให้เราแทงเข็มลงไปนี่นะคะตรงหลักตรงนี้นะคะอันนี้จะเป็นโซ่1แล้วตรงนี้ก็จะเป็นหลักแรกให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปแบบนี้แล้วให้เพื่อนๆแทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายค่ะแบบนี้นี่อันนี้มันก็จะมาแท
ทนเป็นอีก1หลักนะคะหลักรอบตัวฐานก็จะไม่ขาดนะคะนี่ก็เดี๋ยว KJ จะขึ้นไว้ให้นะคะว่ารอบฐานเนี่ยจะมีทั้งหมดกี่หลักนะคะก็เพื่อนๆสามารถเช็คตามได้นะคะจากนั้นก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยค่ะนี่นะคะฐานเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะขนาดความยาวของฐานนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ28เซนติเมตรนะคะส่วนความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ11เซนติเมตรนะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขึ้นตัวกระเป๋ากันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาขึ้นตัวกระเป๋ากันเลยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นฝั่งที่เราจบงานนะคะเราจะมาเริ่มอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามฝั่งนี้นะคะก็คือฝั่งนี้โดยเราจะเริ่มจากประมาณนี้นะคะถามว่าทำไมเราถึงเริ่มจากจุดตรงนี้นะคะเพราะว่าเวลาเราถักวนรอบอะค่ะแล้วเราจะถักซีเลื่อนห่วงประมาณนี้ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะเห็นรอยต่อนิดนึงแล้วเวลาเราถักกระเป๋าสูงขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะตรงรอยต่อตรงนี้มันค่อยๆเอียงไปเรื่อยๆนะคะถ้าเพื่อนๆเริ่มจากมุมตรงนี้แล้วเวลาถักเนี่ยกระเป๋ามันก็จะเอียงมาฝั่งนี้แล้วเวลาเราพับกึ่งกลางของกระเป๋าอะค่ะเราจะเห็นรอยต่อด้านหน้าของกระเป๋าแต่ถ้าเราเริ่มจากจุดตรงนี้เวลาเราถักขึ้นไปเรื่อยๆรอยเอียงรอยต่อของกระเป๋าเนี่ยมันจะอยู่ด้านข้างของกระเป๋านะคะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า KJ จะเริ่มถักจากจุดตรงนี้นะคะก็เริ่มต้นนะคะนี่นะคะให้เพื่อนๆจากประมาณนี้อันนี้ก็คือจะเป็น3x ตรงนี้ใช่ไหมคะให้เพื่อนเริ่มจากประมาณนี้นี่นะคะประมาณนี้เทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่1ตอนที่เพื่อนๆถักอะค่ะให้เก็บปลายไหมไปด้วยเลยนะคะหลังจากนั้นก็ให้ถัก x นะคะลงไปในหลักแรกแบบนี้นะคะสำหรับมือใหม่ก็แนะนำให้ใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กหลักแรกไว้ทุกครั้งเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานนะคะโดยเราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักของแถวในแต่ละมุมแล้วนะคะก็คือถัก x วนรอบชิ้นงานนะคะแบบนี้นะคะเราจะถักนะคะวนรอบชิ้นงานเลยโดยที่เราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะตอนที่เราถักมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักอีกวนรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะแต่วิธีการถักซีอะค่ะก็มีเพื่อนๆมือใหม่นะคะเวลาถักซีอะตรงช่วงตรงซีตรงเนี้ยมันจะห่างแล้วมันกระเป๋ามันจะค่อยๆบานออกไปนะคะก็วิธีการง่ายๆให้เพื่อนๆดึงไหมให้มันแน่นกับนี่นะคะเข็มแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นี่นะคะพยายามทำให้ตัวช่องตรงนี้ค่ะเท่ากันนะคะเพราะว่าบางคนเวลาถักซีเลื่อนห่วงดึงไหมไม่เท่ากันบางแถวดึงไหมยาวเกินไปบางแถวดึงไหมแคบเกินไปทำให้ตัวกระเป๋าค่ะด้านข้างตรงนี้ที่เป็นรอยต่อเนี่ยค่อนที่ค่อยๆบานออกไปนะคะก็แถวที่1เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่2แล้วก็แถวอื่นๆเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะก็คือเราจะถักโซ่1จากนั้นเราจะถัก x ลงไปในหลักแรกนะคะแบบนี้แล้วเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะแบบนี้นะคะก็คือเราจะถักวนรอบชิ้นงานมาจนถึงหลักสุดท้ายพอเราถักจนถึงหลักสุดท้ายเนี่ยเราก็จะถักซีเลื่อนห่วง
กับหลักแรกแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะทำตามสเต็ปเดิมเหมือนแถวที่2เลยก็เราจะถักขึ้นไปนะคะให้ได้ความสูงของตัวกระเป๋าที่เราต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราได้ความสูงของกระเป๋าที่เราต้องการแล้วนะคะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด38แถวนะคะขนาดความสูงนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ21เซนติเมตรนะคะประมาณนี้เลยแล้วก็เดี๋ยว KJ จะให้ดูด้านข้างช่วงที่เป็นรอยต่อนะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่านี่นะคะรอยต่อเนี่ยก็คือ KJ ได้มีการเลื่อนห่วง2ครั้งในจุดตรงนี้นะคะก็คือถ้าเพื่อนๆถักขึ้นไปเรื่อยๆอะค่ะตัวรอยต่อเนี่ยมันจะมีความเอียงขึ้นไปแล้วเวลาเราพับกระเป๋าแบบนี้มันก็จะโชว์รอยต่อด้านหน้าของกระเป๋านะคะก็ KJ ก็เลยจะใช้เป็นวิธีการถักเลื่อนห่วง2ครั้งนะคะก็คือหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยถักขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะแล้วทีเนี้ยจะเห็นว่าตัวรอยต่อเนี่ยมันจะเอียงไปเรื่อยๆก็เวลาที่เพื่อนๆคิดว่ามันเอียงเยอะจนเกินไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆถักซีเลื่อนห่วง2ครั้งนะคะแล้วก็ค่อยถักตามปกตินะคะแต่ตอนที่เราถักซีเลื่อนห่วง2ครั้งเนี่ยเวลาที่เราจะจบแถวเนี่ยให้เพื่อนๆเช็คจำนวนหลักนะคะให้เท่ากับหลักอื่นๆด้วยแล้วก็ค่อยถักซีเลื่อนห่วงนะคะหลังจากนั้นเราก็ถักปกติขึ้นไปนะคะโดยเราจะถักซีเลื่อนห่วงแค่1ครั้งเท่านั้นนะคะก็คือเลือกแถวใดแถวหนึ่งนะคะก็อันเนี้ย KJ ถักขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วเห็นว่ารอยต่อเนี่ยมันจะเอียงเยอะไปแล้ว KJ ก็เลยจะเลื่อนห่วง2ครั้งนะคะแล้วก็ถักตามปกติแต่เวลาที่เราปิดจบแถวเราจะต้องนับจำนวนหลักให้เท่ากับหลักด้านล่างตรงนี้ด้วยในแถวด้านล่างตรงนี้ด้วยนะคะหลังจากนั้นในแถวอื่นๆเราก็จะถักปกติเลยโดยที่เราจะไม่เลื่อนห่วง2ครั้งเราจะถักซีเลื่อนห่วงแค่ครั้งเดียวในการปิดจบแถวแล้วก็เริ่มต้นแถวใหม่ประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็จะพับกึ่งกลางของกระเป๋านะคะนี่พับแบบนี้นะคะให้เราจะหาด้านข้างของกระเป๋านะคะก็คือกึ่งกลางของด้านข้างของกระเป๋าแบบนี้นะคะนี่เราจะหาแค่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งที่เราปิดจบแถวอะค่ะเนี่ยให้เพื่อนๆพับกระเป๋าให้ได้กึ่งกลางแบบนี้นะคะเราก็ใช้ซีดมาร์กเกอร์มาร์กด้านข้างของกระเป๋าไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาถักช่องที่จะใส่เชือกเอาไว้เป็นสายหูรูดนะคะก็ในแถวที่39นะคะก็สำหรับเพื่อนๆนะคะที่หาจุดกึ่งกลางด้านข้างตรงนี้สมมุติว่าอันนี้ของ KJ เนี่ยเวลาพับออกมาแล้วเนี่ยจุดกึ่งกลางเนี่ยมันอยู่เลยจุดที่เราเริ่มต้นไป1หลักนะคะอันนี้ก็ไม่เป็นไรเลยแต่สำหรับเพื่อนๆที่ถักแล้วจุดกึ่งกลางเนี่ยมันเลยจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้ไปใช่ไหมคะแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็เดี๋ยว KJ จะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นในแถวถัดไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาเริ่มต้นในแถวที่39กันนะคะก็เริ่มต้นนะคะอันนี้ในจุดของ KJ เนี่ยมันมีแค่หลักเดียวแล้วหลังจากนั้นก็คือจะเป็นจุดกึ่งกลางของด้านข้างของกระเป๋านะคะสำหรับคนที่มีสติชมาร์กเกอร์อยู่ห่างจากจุดเริ่มต้นตรงนี้ก็คือไม่เป็นไรเลยนะคะเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆถักตามปกติเลยนะคะก็คือถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะลงไปในหลักแรกแบบนี้สำหรับมือใหม่ก็ใช้สติชมาร์กเกอร์มาร์กไว้นะคะเราก็จะถัก X ลงในทุกๆหลักไปจนถึงจุดที่เราใช้สติชมาร์กเกอร์มาร์กไว้นะคะก็คือจุดกึ่งกลางด้านข้างของกระเป๋านะคะตรงพอเราถักมาจนถึงจุดกึ่งกลางด้านข้างของกระเป๋าแล้วเนี่ยเราจะเอาสติชมาร์กเกอร์ออกแล้วเราจะเริ่มนับจากจุดตรงนี้นะคะก็ให้เราถัก X ลงไปแล้วใช้สติชมาร์กเกอร์มาร์กไว้เหมือนเดิมเลยอันนี้เราจะเริ่มนับ1นะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะถัก X นะคะเพิ่มลงไปอีก5หลักนะคะนี่นะคะรวมหลักที่มี stitch marker ด้วยเนี่ยก็จะเป็น6หลักพอดีนะคะมันก็จะตรงกันกับตรงนี้นะคะก็คือจะมี6หลัก
นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่2นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเว้น2หลักเราก็ถัก x นะคะลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะก็คือในตามตรงเนี้ยก็คือ sk2 นี่ก็คือจะเป็นโซ่2เว้น2หลักนะคะตรงนี้หลังจากนั้นเราเห็นเลข8เราก็จะถักไปทั้งหมด8หลักนะคะอันนี้เราได้ 1x แล้วนะคะเราจะถักเพิ่มอีก 7x ค่ะนี่นะคะตรงเนี้ยเราก็จะมีทั้งหมด8หลักนะคะหลังจากนั้นเพื่อนๆจะสังเกตว่าเรามาถึงจุดที่ตรงนี้แล้วนะคะก็คือเราจะถักโซ่2เว้น2หลักเราก็จะเว้น2หลักแบบนี้นะคะเราก็ถัก x ลงไปในหลักถัดไปจากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะทั้งหมด 10x นะคะรวม x ตรงนี้ด้วยอันนี้เราได้ 1x แล้วนะคะเราจะถักเพิ่มอีก 9x ค่ะนี่นะคะในส่วนตรงนี้เราก็จะมี 10x นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะถักโซ่2เว้น2หลักในส่วนตรงนี้นะคะเว้น2หลักถัก x ลงไปในหลักถัดไปค่ะแล้วเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดกึ่งกลางของด้านหน้าของกระเป๋านะคะเราจะถักทั้งหมด9หลักค่ะรวม x ตรงนี้ด้วยนะคะจะเป็น x แรกแล้วก็ถักเพิ่มไปอีก8หลักค่ะนี่นะคะในส่วนตรงนี้นะคะเราก็ถักครบทั้งหมด9หลักแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะถักโซ่2เว้น2หลักถัก x ลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะก็คือตรงนี้จากนั้นเราก็จะถัก x นะคะทั้งหมด 10x นะคะก็คือฝั่งเนี้ยมันจะเหมือนกันกับฝั่งนี้เลยนะคะ 10x ก็คือรวม x ตรงนี้ด้วยนะคะนี่เราได้ 1x แล้วเราจะถักเพิ่มไปอีก 9x ค่ะแบบนี้นะคะนี่ต่อไปนะคะเราก็จะถักโซ่2เว้น2หลักนะคะเราก็ถัก x ลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะในส่วนตรงเนี้ยนี่นะคะต่อไปเราก็จะถัก 8x นะคะรวม x ตรงนี้ด้วยนะคะเราก็จะถักเพิ่มไปให้ครบ 8x ค่ะนี่นะคะหลังจากที่เราได้ 8x แล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะถักโซ่2เว้น2หลักนะคะเราก็ถัก x ลงไปในหลักถัดไปแบบนี้นะคะต่อไปสุดท้ายนะคะเราก็จะถัก 6x ลงไปนะคะก็คือรวม x แรกตรงนี้ด้วยนะคะก็เราจะถักให้ครบทั้งหมด 6x นี่นะคะหลังจากที่เราถักนะคะฝั่งตรงนี้นะคะเสร็จแล้วนี่ก็เพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงนี้มันจะมาอยู่ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งของกระเป๋าพอดีนะคะเราจะมาจบด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งของกระเป๋าพอดีนะคะนี่มันก็จะตรงตามตรงนี้เลยนะคะแบบนี้หลังจากนั้นนะคะอีกฝั่งหนึ่งในฝั่งนี้นะคะเราจะถักเหมือนกันเลยนะคะกับฝั่งนี้ก็คือเราจะมาเริ่มใหม่เริ่มจาก6x นะคะเราก็ถักโซ่2เว้น2หลักถักแบบนี้นะคะไปจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะก็คือเราจะไม่ถักโซ่2แล้วก็เว้นนะคะก็คือเราจะถัก 6x ต่อไปเลยแบบนี้นะคะก็เพื่อนๆสามารถใช้ Stitch Marker นะคะมาร์กฝั่งนี้ไว้ได้นะคะนี่แบบนี้เราก็ถัก 6x
แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักตามตรงนี้นะคะก็คือถักโซ่2เว้น2หลักแบบนี้แล้วก็ถัก 8x ถักแบบนี้นะคะมาจนถึงนี่จุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะก็รายละเอียดทั้งหมด KJ จะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะก็สามารถไปถักตามกันได้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะเราก็ถักมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าตรงนี้เราจะเหลือแค่5หลักนะคะก็คือ1 2 3 4 5หลักตรงนี้ใช่ไหมคะแต่จริงๆเราจะต้องจบด้วย6ใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยให้เพื่อนๆสังเกตว่าเราได้เริ่มต้นไป1หลักแล้วในฝั่งนี้นะคะก็คือในส่วนตรงเนี้ยจะต้องสัมพันธ์ก็คือสมมติว่าตรงนี้ของเพื่อนๆเริ่มต้นจาก 2x แล้วก็ค่อยมาเริ่ม 6x ที่มันเป็นชุดนะคะก็ฝั่งนี้จะต้องเหลือ4หลักนะคะก็คือจุดเริ่มต้นตรงนี้มาบวกกับจุดจบตรงนี้มันจะต้องสัมพันธ์กันก็คือจะต้องเหลือ6หลักนะคะในส่วนของ KJ เนี่ยตรงนี้ตอนที่จบเนี่ยจะเหลือ5หลักแล้ว KJ ได้เริ่มต้นไปแล้ว1หลักในส่วนตรงนี้นะคะรวมกันก็จะเป็น6หลักพอดีนะคะเราก็จะถักลงไปแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยถ้าเพื่อนๆพับนี่นะคะตรงจุดตรงเนี้ยตรงช่องตรงเนี้ยมันจะตรงกันแบบนี้นะคะเนี่ยในแต่ละจุดพอเราพับกึ่งกลางออกมาแล้วมันจะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นการถักช่องสำหรับไว้ใส่สายในแถวที่39นะคะต่อไปแถวที่40 41แล้วก็42เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะเริ่มต้นในการถักโซ่1หลังจากนั้นเราก็จะถัก x ลงไปในหลักแรกนะคะเราก็ใช้ stitch marker mark ไว้หลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะพอเราถักมาถึงหลักที่มันเป็นโซ่ตรงนี้ให้เราถัก 2x ลงไปในช่องตรงนี้หลังจากนั้นก็ถัก xนะคะวนรอบมาจนถึงอีกจุดหนึ่งที่เป็นโซ่แบบนี้ก็ถัก 2x ลงไปถัก x วนรอบนะคะมาจนถึงจุดที่เราเริ่มต้นแล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงนะคะอันนี้ก็คือในแถวที่40แถวที่41แล้วก็42เราก็จะถักเหมือนกันก็คือถัก x วนรอบชิ้นงานนะคะก็คือ3แถวเนี่ยเราจะถักเหมือนกันเลยก็เดี๋ยวเราจะไปถักให้เสร็จทั้ง3แถวนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราถักครบนี่นะคะทั้งหมด41แถวนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่หลังจากนั้นนะคะในแถวที่42จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะก็คือเราจะถักซีเลื่อนห่วงวนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็คือเราจะแทงเข็มลงไปในหลักถัดไปแล้วก็ถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะก็ใช้ stitch marker นะคะมาร์กหลักตรงนี้ไว้นะคะเพราะว่านี้จะเป็นหลักแรกแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงวนรอบชิ้นงานเลยค่ะค่ะนี้หลังจากที่เราถักซีเลื่อนห่วงรอบชิ้นงานแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะตัดไหมได้เลยค่ะแล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่นะคะในส่วนของตัวกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ขนาดความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ37เซนติเมตรครึ่งนะคะส่วนความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ23เซนติเมตรครึ่งนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักในส่วนของกระเป๋าด้านข้างกันนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นชิ้นที่ถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะถักทั้งหมด2ชิ้นนะคะ
วิธีการเริ่มต้นนะคะ อันนี้ก็คือ KJ ได้เริ่มต้นไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือวิธีการเริ่มต้น KJ จะขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะ เริ่มต้นง่ายๆเลยนะคะ โดยเราจะถักโซ่นะคะทั้งหมด16โซ่หลังจากนั้นเริ่มในแถวที่1เราจะถักโซ่1แล้วก็ถัก x นะคะลงไปทั้งหมด16x นะคะเราจะถักเนี่ยทั้งหมด18แถวนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถักในส่วนตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเราจะไปเริ่มในขั้นตอนถัดไปนะคะหลังจากที่เพื่อนๆถักนี่นะคะครบ18แถวแล้วนะคะเดี๋ยว KJ จะวัดขนาดให้นะคะว่าขนาดความกว้างนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ9เซนติเมตรนะคะส่วนขนาดความสูงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ10เซนติเมตรนะคะก็เราจะถัก x วนรอบชิ้นงานเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆดึงไหมขึ้นมาสูงนิดหนึ่งแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักสุดท้ายอันนี้ก็คือหลักสุดท้ายสำหรับมือใหม่นะคะแนะนำให้ใช้ Stitch Marker มาร์กหลักนี้ไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักแบบนี้เลยค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นพอเพื่อนๆถักมาจนถึงมุมนะคะให้ถัก 2x ลงไปนะคะในแต่ละมุมอะค่ะเราจะถัก 2x ส่วนในหลักธรรมดาเนี่ยเราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักนะคะก็เราจะถักมาจนถึงฝั่งนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะพอเราถักมาจนถึงฝั่งนี้นะคะในหลักตรงนี้เราก็จะถักอีก 1x นะคะลงไปนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็ในแถวถัดไปนะคะ KJ จะถักเพิ่มอีก2แถวนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานนะคะก็เดี๋ยว KJ จะถักให้ดูนะคะก็คือในแถวถัดไปเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักแบบนี้เลยนะคะก็เราจะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานโดยตรงมุมเราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักแล้วนะคะเราจะถัก x ลงไปในทุกๆหลักมาจนถึงฝั่งนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถักเพิ่มอีก1แถวนะคะก็คือวิธีการก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานแล้วก็ถักกลับไปแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่ถักนะคะครบนะคะทั้งหมด3แถวในส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นแถวแรกนี่ก็คือเราจะเพิ่มจำนวนหลักของแต่ละมุมนะคะแถวที่2กับแถวที่3เนี่ยเราจะถักแบบธรรมดานะคะโดยเราจะไม่เพิ่มจำนวนหลักตรงมุมนะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เหลือปลายไหมไว้เย็บนิดนึงนะคะก่อนที่จะตัดไหมนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็เราจะถักนะคะทั้งหมด2ชิ้นแบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวฝาของกระเป๋าด้านข้างกันนะคะอันนี้ KJ ก็จะไปขึ้นมาแล้วนะคะก็รายละเอียดนะคะจะขึ้นไว้ให้ตรงด้านบนของหน้าจอนะคะเพื่อนๆก็สามารถไปถักตามในส่วนตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยกลับมาถักตามในขั้นตอนถัดไปนะคะขนาดที่ได้นะคะความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ10เซนติเมตรนะคะส่วนความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณ8เซนติเมตรครึ่งนะคะประมาณนี้ในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะคะก็คือแถวที่16นะคะเราก็จะทำการลดจำนวนหลักนะคะเริ่มต้นเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานจากนั้นนะคะเราจะถักลดจำนวนหลักนะคะก็คือเราจะแทงเข็มลงไปในหลักแรกเกี่ยวไหมขึ้นมาแทงเข็มลงไปในหลักที่2เกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดแบบนี้นะคะจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะไปจนถึง2หลักสุดท้ายเลยค่ะนี่นะคะพอเราถักมาจนถึง2หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะเราก็จะทำการลดจำนวนหลักโดยแทงเข็มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมาแทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายเกี่ยวไหมขึ้นมาเกี่ยวไหมลอดผ่านห่วงทั้งหมดนี่นะคะแถวที่16เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปเราจะมาถัก x วนรอบชิ้นงานนะคะโดยเราจะดึงไหมขึ้นมานิดนึงแบบนี้แล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักสุดท้ายถัก x แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะวนรอบชิ้นงานเลยค่ะ
แบบนี้นะคะ พอเราถักมาจนถึงมุมโค้งตรงนี้เราจะถัก 2x นะคะ แล้วเราก็จะถัก x ลงไปในทุกๆหลัก พอมาถึงมุมโค้งตรงนี้เราก็จะถัก 2x นะคะ แล้วก็มาจนถึงฝั่งนี้เลย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราถักนะคะ มาจนถึงฝั่งนี้นะคะ เราก็ตัดไหมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็คือจะเป็นฝั่งที่เราลดจำนวนหลักในแถวสุดท้ายแถวที่16นะคะเราจะเอาไว้ด้านล่างนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านบนนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายหูรูดกันนะคะ อันนี้ก็คือถักง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยว KJ จะถักให้ดูเป็นตัวอย่างสัก10โซ่แล้วกันนะคะ ก็คือในเส้นนี้ค่ะ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด180โซ่นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากได้สายหูรูดสั้นยาวประมาณไหนก็สามารถปรับขนาดจากของโซ่ได้เลยนะคะ ก็วิธีการถักนะคะ เราก็จะเริ่มต้นโดยการพันสลิปน็อตตรงฝั่งตรงนี้ค่ะเหลือปลายไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไว้ผูกนะคะจากนั้นนะคะก็ถักโซ่ขึ้นไปตามจำนวนความยาวของสายที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะคะของ KJ จะถักอยู่ที่ทั้งหมด180โซ่นะคะอันนี้ KJ จะถักตัวอย่างให้ดูนะคะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะถักจนได้ความยาวของสายที่ต้องการแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะถักโซ่1แล้วเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงในเส้นข้างหลังแบบนี้นะคะตอนที่เราถักโซ่ค่ะเราอย่าถักให้มันแน่นนะคะเพราะว่าถ้าเราถักตัวโซ่เนี่ยแน่นเกินไปเวลาที่เราจะถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้มันจะถักยากนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงลงไปในทุกๆหลักเลยนะคะค่ะหลังจากที่เพื่อนๆนะคะถักซีเลื่อนห่วงมาจนถึงจุดที่เพื่อนๆเริ่มต้นใช่ไหมคะก็เพื่อนๆสามารถตัดไหมได้เลยแล้วหลังจากนั้นเราก็จะผูกปมตรงปลายนะคะแบบนี้ก็คือผูกปม2ครั้งนะคะหลังจากนั้นก็ตัดไหมให้สั้นแบบนี้นะคะเราจะถักทั้งหมด1เส้นแบบนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัว stopper กันนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆพัน slip knot จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆถักโซ่ขึ้นไปทั้งหมด12โซ่ค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆถักซีเลื่อนห่วงกับโซ่แรกค่ะอย่าให้ตัวสายเนี่ยเวลาเชื่อมต่อเนี่ยก็ดูให้โซ่เนี่ยมันถูกต้องนะคะให้มันพลิกถูกต้องแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้นะคะหลังจากนั้นในแถวที่1นะคะเราก็จะถักโซ่1หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในหลักแรกนะคะก็คือหลักที่เราถักซีเลื่อนห่วงแบบนี้หลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักให้ครบทั้งหมด12 x เลยค่ะนี่นะคะหลังจากที่ถักครบ12 x แล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะในแถวที่2 3แล้วก็4เราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะถักโซ่1จากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักนะคะให้ได้ครบทั้งหมด12 x ค่ะพอเราถักครบ12 x แล้วนะคะเราก็จะถักซีเลื่อนห่วงกับหลักแรกค่ะแบบนี้นะคะนี่เราก็จะถักให้ครบนะคะทั้งหมด
4 แถวนะคะรวม2แถวแรกด้วยนะคะนี่แบบนี้นะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราถักครบ4แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นก็เพื่อนๆสามารถถักซีเลื่อนห่วงในแถวที่4ได้เลยนะคะแบบนี้จากนั้นก็ตัดไหมเหลือปลายไหมนิดนึงนะคะเผื่อที่จะเย็บนะคะแล้วก็ตัดไหมออกได้เลยนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาเย็บตัวกระเป๋าด้านข้างแบบนี้นะคะวิธีการเย็บก็ให้ดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆลองเอาตัวกระเป๋าเนี่ยค่ะลองวางดูก่อนแล้วก็2ตำแหน่งเนี่ยจะต้องเท่ากันนะคะทั้ง2ฝั่งแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆใช้เข็มหมุดนะคะมาร์กจุดล็อกตัวกระเป๋าตรงนี้ไว้นะคะไม่ให้มันขยับนะคะหลังจากนั้นวิธีการเย็บนะคะวิธีการเย็บเนี่ยมีหลายรูปแบบมากๆเลยอันนี้ก็สามารถใช้ได้ตามต้องการเลยนะคะตามที่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะส่วนตัวของ KJ เนี่ยในตอนแรกเนี่ย KJ จะใช้เป็นการเย็บแทงเข้าไปนะคะแล้วก็แทงทะลุกลับขึ้นมาแต่ทีเนี้ยมันทำงานค่อนข้างที่จะลำบาก KJ ก็เลยเปลี่ยนวิธีการเย็บนะคะโดยเราจะแทงกลับมาตรงนี้ก่อนแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะแทงนี่นะคะให้ดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะแบบนี้หลังจากนั้น KJ ก็จะเกี่ยวนี่นะคะแทงไหมเข้าไปแค่เส้นเดียวแบบนี้แล้วก็แทงทะลุขึ้นมาแบบนี้อีก1ครั้งแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็จะเกี่ยวกับตัวกระเป๋าแบบนี้นะคะเส้นเดียวแล้วเราก็จะแทงทะลุขึ้นมาในหลักที่2แบบนี้หลังจากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลยเราจะเกี่ยวแค่เส้นเดียวแล้วแทงทะลุขึ้นมาในหลักถัดไปแบบนี้นี่นะคะนี่พอเย็บเสร็จเนี่ยตัวลายมันก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะนี่ก็เราจะเย็บวนรอบชิ้นงานแบบนี้นะคะก็เราจะเย็บแบบนี้เลยส่วนด้านบนเนี่ยเราก็จะนำไหมใส่เข็มเก็บปลายไหมเนี่ยแล้วก็สอดทะลุเข้าไปแล้วก็เราจะเย็บส่วนวิธีการเย็บเราจะเย็บเหมือนกันเลยแบบนี้นะคะก็เย็บทั้ง2ฝั่งให้เสร็จเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี้หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะแล้วก็นี้ใส่กระดุมแม่เหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่ส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะติดตัวห่วงตรงนี้นะคะเพื่อที่จะเอาไว้เกี่ยวตัวสายสะพายนะคะเราจะติดทั้ง2ฝั่งแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ KJ ได้ใส่ตัวตาไก่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เราก็จะใส่ทุกจุดเลยนะคะนี่ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาร้อยตัวสายหูรูดเนี่ยค่ะเข้าด้วยกันนะคะก็เริ่มต้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะวางกระเป๋าแบบนี้แล้วมันจะมีจุดกึ่งกลางตรงนี้นะคะ2จุดนะคะให้เพื่อนๆเริ่มร้อยจากจุดนี้นะคะแล้วก็สลับขึ้นมาแบบนี้นี่นะคะเราก็จะร้อยสลับกันไปนะคะมาจนถึงจุดตรงนี้เลยค่ะนี่นะคะหลังจากที่เราร้อยเสร็จแล้วนะคะเราก็จะจัดทรงเขานิดหนึ่งแบบนี้นี่นะคะเวลารูดเราก็จะรูดแบบนี้นะคะนี่ประมาณนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะมาเย็บตัวนี้นะคะเข้าด้วยกันนะคะโดยเราจะใช้เข็มเก็บปลายไหมเย็บนะคะก็วิธีการเย็บนะคะนี่
ให้เพื่อนๆสังเกตอันนี้จะเป็นด้านหลังตรงนี้นะคะนี่ก็เราจะเอาไว้จุดกึ่งกลางแบบนี้นะคะฝั่งตรงเนี้ยเราจะเอาไว้เป็นด้านบนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะสอดตัวสายเนี่ยค่ะเข้าไปแบบนี้นี่นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เอาสายเนี่ยค่ะไว้ด้านข้างแบบนี้แล้วก็ให้มันเหลือจุดกึ่งกลางแบบนี้เพราะว่าเวลาเราเย็บเราจะเย็บกึ่งกลางแค่กึ่งกลางนะคะอย่าเย็บให้ติดกับสายเพราะว่าเวลาเรารูดเราจะรูดขึ้นลงแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าเราเย็บติดกับสายเนี่ยเวลาเรารูดขึ้นลงเนี่ยมันจะรูดไม่ได้นะคะก็เราจะเอาสายไว้ด้านข้างแบบนี้หลังจากนั้นเราก็จะเย็บตรงกลางวิธีการเย็บก็ดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะนี่นะคะหลังจากที่เย็บเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเช็คนะคะว่าเราสามารถรูดขึ้นลงแบบนี้ได้ไหมถ้ารูดขึ้นลงแบบนี้ได้นะคะก็คือก็ใช้ได้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะเย็บก็เก็บปลายไหมนะคะหลังจากนั้นเราก็จะตัดไหมออกได้เลยนี่นะคะเราก็จะสามารถรูดขึ้นลงแบบนี้ได้นะคะนี่นี่นะคะแบบนี้เลยจากนั้นนะคะถ้าใครมีตัวป้ายแฮนด์เมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถตกแต่งก็คือ KJ อะค่ะจะติดเข้าไปในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะก็ถ้าใครมีก็สามารถติดเข้าไปได้เลยนะคะนี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะนี่ก็ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะโอเคค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาถักตัวสายของกระเป๋ากันนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะในส่วนของสายเนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้ตามที่ต้องการเลยนะคะแต่ของ KJ ก็คือจะเป็นการถักผสมกับตัวโซ่นะคะก็เริ่มต้นนะคะเราจะใช้ครีมอะค่ะตัวโซ่ตรงนี้ออกนะคะแล้วเราก็จะใส่ตัวตะขอนี่เข้าไปนะคะทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะคะส่วนขนาดความยาวเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ละคนเหมือนกันนะคะว่าจะชอบความยาวประมาณไหนนะคะอันนี้ก็ความยาวนะคะจะอยู่ที่ทั้งหมด24เซนติเมตรนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆด้วยนะคะว่าอยากได้ความยาวประมาณไหนนะคะก็เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะก็เริ่มต้นนะคะเราจะเริ่มจากปลายของสายตัวนี้นะคะก็ให้เราแทงเข็มเข้าไปในห่วงแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านถักโซ่1แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะทั้งหมด3ครั้งค่ะ1 2 3แบบนี้นะคะหลังจากนั้นแถวที่2อันนี้เราจะนับเป็นแถวที่1นะคะต่อไปแถวที่2เราจะถักโซ่1เพล็กชิ้นงานค่ะจากนั้นตอนที่เราถักให้เราเก็บปลายไหมด้านหลังไปด้วยเลยนะคะหลังจากนั้นเราจะถักเพิ่มจำนวนหลักนะคะก็คือเราจะถัก x นะคะ 2x ลงไปในหลักแรกค่ะหลังจากนั้นในหลักที่2กับหลักที่3เราจะถัก 2x เหมือนกันนะคะนี่นะคะในแถวที่2เราจะมีทั้งหมด6หลักแบบนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่3แล้วก็แถวอื่นๆเราจะถักเหมือนกันนะคะก็คือเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราก็จะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะนี่นะคะแถวที่3เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่4ถึงแถวที่30นะคะ KJ จะถักไปจนถึงแถวที่30เลยหรือว่า
ถักให้ได้ความกว้างในช่วงบ่าค่ะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นช่วงบ่าเวลาที่เพื่อนๆสะพายอะค่ะถ้าเราจะใช้โซ่อย่างเดียวหมดเลยก็ได้เหมือนกันนะคะแต่เวลาที่เราสะพายของหนักเนี่ยมันจะเจ็บบ่า KJ ก็เลยจะเลือกเป็นการผสมถักโครเชต์ในช่วงบ่านะคะมันจะทำให้เวลาเราสะพายของหนักๆเนี่ยมันจะไม่เจ็บบ่านะคะก็เราจะในแถวที่4นะคะเราจะถักเหมือนแถวที่3เลยถักขึ้นไปให้ได้ทั้งหมด30แถวนะคะรวม2แถวล่างตรงนี้ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะคะค่ะนี่หลังจากที่ถักครบ30แถวแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะต่อไปแถวที่31แล้วก็32เราจะถักลดจำนวนหลักนะคะเริ่มต้นเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถักลดจำนวนหลักแบบนี้นะคะ1แล้วก็เราจะถักลดจำนวนหลักอีก2ครั้งนะคะ2 3แบบนี้นะคะต่อไปแถวที่32นะคะเราจะถักโซ่1พลิกชิ้นงานหลังจากนั้นเราจะถัก x นะคะลงไปในทุกๆหลักเลยค่ะเราจะมีทั้งหมด 3x นะคะในแถวสุดท้ายแถวที่32แบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่1แล้วก็ตัดไหมออกได้เลยนะคะตอนที่เราตัดไหมอะค่ะให้เหลือปลายไหมไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะเย็บเข้ากับตัวโซ่นะคะจากนั้นก็ใช้เข็มเก็บปลายไหมนะคะแล้วเราก็จะเย็บกับตัวโซ่อีกชิ้นหนึ่งนะคะเราจะใช้ฝั่งนี้นะคะในการเย็บวิธีการเย็บก็ดูตามในวิดีโอได้เลยนะคะนี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยเลยนะคะนี่นะคะเสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่นะคะหลังจากที่เราใส่สายเราก็ประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะนี่